ดีครับวันนี้จะมาเปรียบเทียบลำโพง2รุ่นด้วยกันนะครับทางซ้ายจะเป็นตัว JBL GX602 ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ2ทางนะครับวูฟเฟอร์ทำมาจากวัสดุโพลีส่วนขอบลำโพงทำมาจากวัสดุยางทางขวานะครับเป็นตัว Bostwick SB62T ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ2ทางเช่นเดียวกันวูฟเฟอร์นะครับทำมาจากกระดาษนะครับส่วนตัวขอบลำโพงทำมาจากวัสดุยางนะครับตัวพิเศษนะครับของตัว Bostwick เนี่ยจะสามารถปรับนะครับมุมนะฮะของตัวทวิตเตอร์ได้นะครับเนี่ยจะปรับได้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันดูว่าวัสดุนะครับ2ตัวนี้จะให้ลักษณะเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับจากที่ได้ฟังนะฮะตัว JBL เนี่ยก็ยังให้รายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างที่จะคมชัดแล้วก็มีความชัดเจนมากกว่าตัว Bostwick นะฮะ Bostwick ที่ได้เปรียบของเขาจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับของเขาจะลงได้ต่ำแล้วก็ลงได้ลึกกว่านะฮะแต่นอกนั้นก็คือไม่สามารถที่จะสู้ทาง GX602 ได้เลย GX เนี่ยได้ครบทุกย่านเลยว่างั้นเถอะเขาจะเสียเปรียบว่าเพียงแต่ว่าเสียงเบสของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่ออกตัวแข็งๆหน่อยนะแล้วก็ลงไม่ได้ลึกเท่านอกนั้นคือก็ดีหมดอะถ้าฟังนะถ้าเอาไปฟังเพลงนะครับแล้วฟังรายละเอียดเนี่ยยังไงเนี่ย JBL เนี่ยให้รายละเอียดที่ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะทีนี้ใครสนใจลำโพง2ตัวนี้นะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะส่วนใครที่ชื่นชอบนะฮะในการนำเสนอคลิปในลักษณะนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวมาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมสวัสดีครับ